ม่าด้วยถามม่าฟินไหม ฟินเวอร์ แค่ใส่ไข่เต็มแล้วช็อกโกแลต มันช็อกโกแลตมันอร่อยใช่ไหมฮะ เอิญต้องบอกว่านี่คือไอติมช็อกโกแลต บอกสิฮะ นี่คือไอติมช็อกโกแล บอก ต เลย This this is is chocolateไอศครีมเดี๋ยวนี้เขามี ลูกค้า This นาง is wine This is blue อะไร This ว้าว red เยอะเนาะ ว้าวไหม ว้าว โอ้ว้าว อะไรถูกใจไง ฟินไหมคะฟินไหมฟินไหมคะ มันเยี่ยมมากๆเลย อะไรได้สดชื่น เย็นสบาย ไม่ว่าง อ้ำ ตัดไม่ว่าง สดชื่นไหมคะ สดชื่น ชื่อ สดชื่นดราม่าไหมฮะดราม่าไหม no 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 งงฮะดราม่าไหมฮะ ด้าวมา ไม่ดราม่าฮะสดชื่นฮะ อันนั้นอร่อยไหม กินไป อันนั้นคืออะไร นางเครียดนางงงกับคำว่าดราม่า อันนั้นคืออะไร ดราม่าคืออะไรเนาะนางจูน ถ้าไม่ได้นางก็จะร้องไงฮะ ก็เลยเปลี่ยนไปเลย กินแต่ช็อกโกแลตเหรอไม่กินชีสเหรอ หนูไม่กินนี้เหรอเนี่ยว านิลลา ชิป ชิป ชิปอร่อยนะชิมสิอร่อยไหม ว้าว ดูในเนี้ยช็อกโกแลตช็อกโกแลตแต่เห็นสีดำนึกว่าช็อกโกแลต อ้าวช็อกโกแลตเต็มเลย ใจที่มันทำอ่ะ อร่อยไหมหรือหัน ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เด็ก คุยขี้คุยจริงๆเลย ยิ่งกว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์อีกกินไปแล้วก็บ่นไปเนาะ ว้าวฟินไหมคะฟินไหม ฟินดูปากนางฟินอร่อย สดชื่นไหมคะ เหล่มอง ดูทำ สดชื่นไหมคะ สดชื่น สดชื่ อีกอั น นอร่อยไหม อ้ำ ที่ไม่ใช่ช็อกโกแลต ชิมอันนี้สิอร่อยไหม ชิมอร่อยไหม อร่อยไหมโอเคไหม โอเคปะอร่อยไหม โอ โอ เค เค แต่หนูก็จะกินช็อกโกแลต อืม ทำตาหวาน แต่นางกินวานิลลาได้แล้วนะตอนแรกมันไม่กิ กาน ยใส่กดไลค์ ช็อกโกแลต กินแล้วก็กดไลค์ ช็อกโกแลต ไอศครีมไอศครีมช็อกโกแลตว้าว กินเสร็จแล้วอาบน้ำนะ โอเคปะเดี๋ยวมันเหนียว อาบน้ำสระหัวสระผมด้วยผมจะได้หอมๆโอเคไหม เที่ยวแล้วนะวันเนี้ยลาแล้ โอ ว เค เป็นหนาว มีความสุข กินมีความสุขเต้นดึกๆแหม ทำสะอึกสะอื้นอุ้ยเลยขึ้นไปข้างบนเลย เอา อุ้ย เลีย เข้าจมูก เอาเลีย เดี๋ยวลงมามับ เอาเรียกขึ้นไปอันนี้ เอ เอ อ อ เด็กไข่กัน กระดาษมาเช็ดปาก ฟินเวอร์อยู่ เลือดไป โอ้ ไหน โห ลำมโนราเหรอ อ่ะเช็ดปากก่อนปากแล้ว ค่ะ